สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดในอยู่ในกินสู้พี่น้องกินอีกคือเก่าวันนี้จะทำเมนูน้ำพริกปลาทูค่ะน้ำพริกปลาทูเทศแห้งๆพี่น้องทำแบบแห้งๆแล้วก็เอาไปคั่วน้ำมันหอมๆนะคะคือสดกินกับลวกผักค่ะพี่น้องผักใส่ดูใบมะละเนาะค่ะมันจะหยอดง่ายๆเลยค่ะพี่น้องใส่อวบๆยอดสวยๆจังซื้อมาเมื่อวานกำละ5บาทค่ะนี่5บาทกำง่ายอยู่มา2กำมากินข้าวน้ำกันคือเก่าค่ะตื่นสามารถกับเฮ็ดได้อยู่ในกินซื้อพี่น้องกินแล้วค่ะต้มปลาทูก่อนนะคะวันนี้อากาศดีมากเลยอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้คืนฝนตกเบิดคืนอากาศบร้อนเลยค่ะมันคั่วพริกพี่น้องพริกหอมกระเทียมนะคะใส่พริกหอมกระเทียมลงไปตำเลยค่ะเมนูบ้านๆนะคะกินง่ายๆบ้านเราน้ำพริกเหมือนเดิมใส่ปลาทูลงไปแล้วค่ะเนื้อปลาทูแกะไว้เรียบร้อยปรุงเครื่องเลยค่ะผงนัวขาดไม่ได้จะใส่น้ำตาลน้ำแล้วค่ะวันนี้จะตัดน้ำตาลจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาจะใส่ใส่ปลาแดกเลยใส่ลายค่ะน้ำตาลใส่เพื่อความกลมกล่อมเนาะค่ะทำให้เข้ากันปรุงซิบรสตามชอบค่ะเพื่อจะใส่เป็นนั้นเพื่อจะใส่ปลาแดกก็ได้เนาะค่ะใส่น้ำปลาสักหน่อยนะพี่น้องนัวแล้วทีนี้เอาไปกินกับข้าวสวยแซ่บกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บน้ำตาลบริสุทธิ์ให้หวานให้พี่น้องใส่ให้มันกลมกล่อมแล้วนี่เอาไปคั่วค่ะทีนี้โอเครสชาติพอดีแล้วมันนิดหน่อยค่ะแต่สิเดี่ยวทอดพริกก็ได้ค่ะทอดพริกเอาน้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะไปคั่วเลยค่ะแต่จะไม่ใส่น้ำมันหลายเลยค่ะคุณหมอใส่ข้าวขัวให้มันหอมๆนะคะข้าวขัวแบบนี้มันจะเก็บไว้ได้กินนานเลยค่ะพี่น้องเสียงดังจังหน่อยใส่อ่อนๆนะคะใ
อร่อยมากเลยพี่น้องกลมกล่อมมากเลยเห็นแล้วพี่น้องเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกปลาทูแห้งคั่วน้ำมันหอมๆนะคะพี่น้องอร่อยมากหอมมากเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะมากินข้าวน้ำกันเนื้อค่ะแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อวันที่นี่น้ำพริกปลาทูกับลวกผักนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวน้ำกันวันนี้น้ำพริกปลาทูแซ่บแซ่บพี่น้องน้ำพริกปลาทูผัดผัดกะมีผักแข้งว่าเห็นบ่หนอพี่น้องแข้งมะแข้งปลาหมึกปลาไก่น่องใหม่พี่น้องต้มน่องใหม่แล้วก็พักใส่ลวกมากินข้าวน้องไก่พี่น้องมาจะได้กินเวลาโอ้ยสิโตห้างบ้านล้มแห้งเลยค่ะกินยุคขางเฮียนเห็นบรรยากาศดีเว้นบ่แดดก็เลยออกมากินข้างนอกล้มแห้งค่ะมีคนเจ้าเขาเนี่ยฝากเป็นเรื่องฝากดูสิโตห้างมันตกยิ่งไปปล่อยค่ะค่อยๆล้มแห้งแล้วแจกพี่น้องน้ำพริกเลยอร่อยมากเลยกลมกล่อมก็พักหลายๆนี่แซ่บพักเลยค่ะลมแห้งๆเอาไปเสร็จนี่เจ้านี่มองสิว่าอีจานกูสิได้กินพี่น้องเอ้ยเมนูจะเลื่อนอาหารจะหยอดยังไงเลยค่ะหยอดผักใส
สมความหอมปิ่งไฟเอากับมันเลยค่ะแซ่บหลายน้ำไม่สดทำมาจากหน้าเขาเมื่อจานแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกินต่อข้างในบ้านเนาะค่ะเขาจะคิดไปเพียงสักนี้ด้วยค่ะพี่น้องฝากความเมตพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดกำลังใจในเด้อค่ะกับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ